นาวิกโยธินสวีดิชและสหรัฐจาก Marine Rotational Force Europe 18.1 อยู่ในการฝึกซ้อมร่วมกันที่สวีเดนในฐานะชุดการยิงสนับสนุนร่วม FST Fire Support Team บนเรือจู่โจมเร็ว Swedish CB90 Class Fast Assault Craft ในระหว่างการฝึก Exercise Archipelago Endeavour Combat Boat 90 เป็นยานโจมตีทางทหารที่รวดเร็วซึ่งพัฒนาโดย Dogstavavet ผู้ผลิตเรือสัญชาติสวีเดนซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของบริษัท Saab Svenska Aeroplan Aktiebolaget เรือลำนี้เข้าประจำการในปี 1991 เดิมสร้างขึ้นเพื่อทดแทนเรือชั้น TPBS 200 Transport Boat ที่เก่าแก่ของกองทัพเรือสวีเดนเป็นเวอร์ชันส่งออกของ Street Boat 90H ซึ่งเป็นชื่ออย่างเป็นทางการของสวีเดนโดยที่ H หมายถึง half ความสามารถของเรือในการขนส่งและจัดกำลังพลทหารราบสเทิร์นน้ำสเทิร์นบกติดอาวุธครบจำนวนครึ่งหมวดเรือดังกล่าวสามารถทำหน้าที่เป็นเรือโจมตีเร็วและป้องกันชายฝั่งเรือลาดตระเวนหรือเรือสนับสนุนปฏิบัติการพิเศษได้นอกจากนี้ยังใช้สำหรับปฏิบัติการลาดตระเวนการเฝ้าตรวจและการรวบรวมข่าวกรองเรือ CB90 ได้รับการออกแบบมาเพื่อให้มีความทนทะเล Sea Keeping ความเร็วประสิทธิภาพและความปลอดภัยในสภาพการทำงานที่แตกต่างกัน CB90 สร้างจากอลูมิเนียมมีน้ำหนักเบาโดยมีความยาวตลอดลำ 14.9 เมตรความทนทะเล Sea Keeping ความพร้อมในการออกทะเลสภาพของโครงสร้างและกลไกเชื้อเพลิงและเสบียงเป็นสมรรถนะเฉพาะตัวของเรือแต่ละลำซึ่งขึ้นกับขนาดรูปร่างน้ำหนักเสถียรภาพการทรงตัวระยะของดาดฟ้าและช่องเปิดที่สูงขึ้นมาจากน้ำและปัจจัยด้านมนุษย์เรือมีระวางขับน้ำ 18 ตันความกว้างของเรือลำนี้มากที่สุด Maximum Beam 3.85 เมตรและเรือที่กินน้ำตื้นกว่าปกติทำภารกิจในเขตน้ำตื้นได้ดีกว่าเรือทั่วไป Shallow Draft มีโครงร่างตัวเรือแบบทั่วไปพร้อมแนวเส้นโค้งตามยาวของดาดฟ้าเรือรูปทรงตัวเรือแบบตัว V และมีช่องเปิดทางลาดระบายพลที่แคบตรงหัวเรือซึ่งทางเดินออกสามารถรองรับได้เพียงคนเดียวเรือสามารถรองรับทหารติดอาวุธครบมือได้ 21 นายและบรรทุกได้มากถึง 4.5 ตันส่วนเฉพาะห้องควบคุมเรือได้รับการป้องกันสะเก็ดปรับให้เข้ากับที่นั่งของผู้ปฏิบัติการ2ที่นั่งและเก้าอี้ลูกเรือตรงกลางภายในห้องคนขับสไตล์เครื่องบินขนาดกระทัดรัดและตั้งอยู่ระหว่างห้องกองทหารและพื้นที่ลงจอดทางลาดหัวเรือที่นั่งลูกเรือสามารถสวิงเข้าและออกจากที่ได้ด้านล่างของห้องคนขับจะมีผนังที่แบ่งเรือออกเป็นส่วนๆซึ่งถูกแบ่งด้วยทางเดินซึ่งขยายไปจนถึงบริเวณทางลาดโค้งที่ระบายพลขึ้นฝั่งระบบหัวเรือแบบปล่อยลงเทียบฝั่งที่เป็นเอกลักษณ์ช่วยให้เคลื่อนกำลังทหารได้อย่างรวดเร็วและการย้ายผู้บาดเจ็บขึ้นฝั่งได้อย่างรวดเร็วส่วนกลางของเรือทำหน้าที่เป็นห้องกองทหารเพื่อรองรับทหารและสิ่งอุปกรณ์ลำเรือส่วนท้าย 25% สามารถปรับแต่งได้และสามารถทำหน้าที่เป็นตำแหน่งที่ตั้งบังคับการในเรือ Floating Command Post พร้อมอุปกรณ์สื่อสารเพิ่มเติมหรือเป็นเรือปืนที่มีตำแหน่งตัวเลือกในการวางตำแหน่งของอาวุธยุทโธปกรณ์ Archipelago Endeavour เป็นการฝึกซ้อม2ฝ่าย Bilateral Exercise กับหน่วยต่างๆจากกำลังรบหมุนเวียนยุโรปนาวิกโยธินสหรัฐ United States Marine Corps Marine Rotational Force Europe และนาวิกโยธินสวีเดนจากกรมนาวิกโยธินที่ 1 Swedish Coastal Ranger First Marine Regiment การฝึกซ้อมดังกล่าวได้รับการออกแบบเพื่อเพิ่มขีดความสามารถและการทำงานร่วมกันระหว่าง2พันธมิตรโดยมุ่งเน้นไปที่ปฏิบัติการสเทิร์นน้ำสเทิร์นบกและเทคนิคการโจมตี Fire Support Team Training การฝึกชุดการยิงสนับสนุน Basic Call for Fire คำขอยิงขั้นพื้นฐานและ Close Air Support Request การร้องขอการสนับสนุนทางอากาศโดยใกล้ชิด Basic Call for Fire and Close Air Support Request เป็นทักษะหลักสำหรับสนามรบยุคใหม่การฝึกจำลองสถานการณ์เป็นสะพานเชื่อมระหว่างการแสดงภาพสไลด์ในห้องเรียนกับการขนส่งที่มีราคาแพงของระยะสนามรบจริงการจำลองมอบโอกาสในการปฏิบัติการเล็งยิงจำลองและภารกิจทางอากาศและดำเนินการตามคำขอซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนกว่าทักษะจะได้รับการพัฒนาอย่างดีสภาพแวดล้อมจำลองที่มีอยู่เปิดโอกาสให้ผู้ฝึกสอนประจำหน่วยได้ชมการฝึกทักษะของนาวิกโยธินแยกจุดประสงค์ในการศึกษาปัญหาของพื้นที่และการฝึกอบรมการแก้ไขโดยตรงที่จำเป็นเพื่อให้นาวิกโยธินแต่ละคนมีความเชี่ยวชาญมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้รองรับการจำลอง Forward Observer Computer Simulation
การจำลองบนคอมพิวเตอร์กำลังพลตรวจการหน้าเป็นสภาพแวดล้อมเสมือน3มิติมุมมองบุคคลที่1ที่ช่วยให้นาวิกโยธินแต่ละคนสามารถฝึกเทคนิคคำขอยิงการเล็งยิงจำลองได้ Deployable Virtual Training Environment สภาพแวดล้อมการฝึกเสมือนจริงเคลื่อนที่เป็นระบบจำลองเสมือนจริงที่ใช้คอมพิวเตอร์แล็ปท็อปซึ่งสนับสนุนการฝึกอบรมทักษะส่วนบุคคลและทักษะหน่วยจำนวนมากโดยใช้โปรแกรมซอฟต์แวร์มากมายการฝึก DVTE สนับสนุนกลยุทธ์ระดับกองร้อยหมวดและหมู่การใช้อาวุธสนับสนุนและการฝึกรายบุคคลทั่วทั้งกองเรือนาวิกโยธินและกองหนุนนาวิกโยธิน Package สนับสนุนการฝึกอบรม DVTE ประกอบด้วยสถานการณ์เพื่ออำนวยความสะดวกในการฝึกและความพร้อม T&R Training and Readiness งานที่ต้องดำเนินด้วยตนเองการฝึกตามเหตุการณ์เป็นประตูสู่การฝึกการยิงด้วยกระสุนจริง Combined Arms Network เครือข่ายการรบผสมเหล่าคือชุดของการจำลองการฝึกยิงสนับสนุนมุมมองบุคคลที่1โดยใช้คอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลองค์ประกอบของ Combined Arms Network สามารถใช้ในโหมด Standalone โดยไม่ต้องพึ่งภายนอกแต่ผู้เข้ารับการฝึกจะตระหนักถึงประโยชน์อย่างเต็มที่เมื่อใช้ในรูปแบบเครือข่ายแบบกระจายเพื่อฝึก Fire Support Teams VBS2 Virtual Battle Space 2 เป็นผลิตภัณฑ์ที่ปฏิวัติอุตสาหกรรมการจำลองทางการทหารโดยการใช้ประโยชน์จากเอนจินเกมที่อยู่เบื้องหลังวิดีโอเกมเชิงพาณิชย์ Arma 2 ของ Bohemia Interactive ทำให้เกมนี้กลายเป็นมาตรฐานระดับโลกสำหรับการจำลองการทหารบนเดสก์ท็อปอย่างรวดเร็วเทคโนโลยีระดับกองทัพทหารหลายพันคนได้ฝึกกับ VBS2 ก่อนที่จะไปปฏิบัติการในอิรักและอัฟกานิสถานด้วยเหตุนี้ฟีเจอร์คุณสมบัติต่างๆของมันจึงได้รับการออกแบบเพื่อเตรียมทหารโดยตรงให้พร้อมสำหรับความเป็นจริงของสงครามต่อต้านการก่อความไม่สงบสมัยใหม่เวลาฝึกที่แนะนำ 2-8 ชั่วโมงกระบวนการ Fire Support Team ขั้นพื้นฐานหัวใจสำคัญของการดำเนินการรบผสมเหล่าคือชุด Marine FIS Team นำโดยเจ้าหน้าที่บริการกองร้อยดำเนินกลยุทธ์ซ้อมรบทีมบูรณาการการเล็งยิงจำลองและการสนับสนุนทางอากาศโดยใกล้ชิดเข้ากับการดำเนินกลยุทธ์ภาคพื้นดินอย่างใกล้ชิดชุดทักษะที่ตื่นเต้นนี้เกี่ยวข้องกับการประสานงานอย่างใกล้ชิดผ่านทั้งเวลาและสถานที่แม้แต่สมาชิก Fire Support Team ที่มีประสบการณ์ยังต้องทำงานร่วมกันเป็นทีมก่อนที่จะกลายเป็นชุดการยิงสนับสนุนที่ชำนาญการจำลองการนำเสนอสถานที่เกิดเหตุชุดการยิงสนับสนุนวางแผนภารกิจการรบผสมเหล่าตลอดจนสถานที่ปฏิบัติภารกิจด้วยกราฟิก3มิติที่สมจริงการประสานงานที่ได้รับการรับคมผ่านการฝึกฝนทำให้ FIST มีคุณค่าอย่างมากในสนามรบทางทะเลและการจำลองก็พร้อมใช้งานได้อย่างง่ายดายทำให้เกิดการพัฒนาชุดทักษะนี้นาวิกโยธินสวีเดนและสหรัฐร่วมกันแก้ไขปฏิบัติการ Story โดย Jonas Olsen First Marine Regiment Swedish Armed Forces 31 สิงหาคม 2018 นาวิกโยธินสวีเดนและอเมริกันกำลังฝึกซ้อมเพื่อค้นหาแนวทางการเข้าประชิดเพื่อสู้รบในกลุ่มเกาะสวีเดนการฝึก Archipelago Endeavour 2018 เป็นส่วนหนึ่งของหนังสือแสดงเจตจำนงที่ลงนามระหว่างสวีเดนและสหรัฐอเมริกาในระดับการเมืองในปี 2016 ขณะนี้การฝึกซ้อม Archipelago Endeavour 2018 กำลังดำเนินการในกลุ่มเกาะสต็อกโฮล์มซึ่งเป็นที่ที่นาวิกโยธินสวีเดนฝึกซ้อมร่วมกับนาวิกโยธินสหรัฐ Archipelago Endeavour เป็นการฝึกที่สำคัญสำหรับเราในกรมนาวิกโยธินที่ 1 ปัจจุบันมีกองพันนาวิกโยธินเพียงแห่งเดียวในสวีเดนและเพื่อให้เราพัฒนาความสามารถของเราจำเป็นต้องฝึกฝนและแลกเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างหน่วยอื่นที่เทียบเท่าเช่นนาวิกโยธินสหรัฐ Lieutenant Colonel Panto Patrick Birch Commander of 2nd Marine Battalion ผู้บังคับการกองพันนาวิกโยธินที่ 2 กล่าวนี่เป็นครั้งแรกที่ทหารอเมริกันและสวีเดนรวมเข้าเป็นกองร้อยปืนไรเฟิลยกพลขึ้นบกโดยมีผู้บังคับการร่วมแบบฝึกนี้ใช้เวลา3 สัปดาห์และมีหลายขั้นตอนที่กองร้อยจะต้องฝึกฝนเป้าหมายของหน่วยคือการโจมตีกองร้อยร่วมในกลุ่มเกาะรอบนอกในสัปดาห์สุดท้ายของการฝึกซ้อมขณะนี้เรากำลังดำเนินการฝึกซ้อมเพื่อเตรียมการโจมตีของกองร้อยที่กำลังจะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้าการฝึกซ้อมจะดำเนินการในระดับกลุ่มหมวดและกองร้อยเพื่อให้ทหารและเจ้าหน้าที่ได้แบ่งปันและเรียนรู้จากประสบการณ์และความรู้ซึ่งกันและกันเรามาจากหน่วยต่างๆแต่ด้วยการฝึก Archipelago Endeavour เราจะร่วมกันทำการโจมตีในสภาพแวดล้อมของกลุ่มเกาะในฐานะหน่วยได้ Swedish Marine Captain ร้อยเอก Peder Blandford กล่าวการฝึก Archipelago Endeavour
ถูกนำมาใช้โดยเป็นส่วนหนึ่งของหนังสือแสดงเจตจำนงที่ลงนามระหว่างสวีเดนและสหรัฐอเมริกาในระดับการเมืองในปี 2016 เหนือสิ่งอื่นใดคือความเต็มใจที่จะเพิ่มจำนวนการฝึกซ้อมร่วมระหว่างประเทศนาวิกโยธินสหรัฐกลับมาอีกครั้งในกลุ่มเกาะสต็อกโฮล์มสตอรี่โดยดิเตบอยเซนรูทสต็อกโฮล์มมารีนเรจิเมนต์ 15 สิงหาคม 2023 เมื่อปลายเดือนสิงหาคมการฝึก Archipelago Endeavour จัดขึ้นเป็นปีที่ 5 ติดต่อกันนับตั้งแต่ปี 2018 ทหารเจ้าหน้าที่สหรัฐประมาณ 150 นายจะเข้ารับการฝึกและเพิ่มขีดความสามารถกับกรมนาวิกโยธินสต็อกโฮล์ม Archipelago Endeavour 23 ดำเนินการโดยเป็นส่วนหนึ่งของการประกาศเจตจำนงที่ลงนามโดยสวีเดนและสหรัฐอเมริกาในปี 2016 เนื่องจากการฝึกซ้อมมีไปแล้ว 4 ครั้งนาวิกโยธินสหรัฐและสวีเดนจำนวนมากจึงได้พบกันในการฝึกซ้อมครั้งก่อนๆและสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นจริงสำหรับ Swedish Marine Sergeant Martin Virtanen ที่เข้าร่วมเป็นครั้งที่ 4 ในปี 2023 ผู้เข้าร่วมบางคนที่ฉันได้พบแล้วทั้งเจ้าหน้าที่ทหารและผู้เชี่ยวชาญซึ่งเยี่ยมมากมันช่วยได้มากเมื่อคุณเคยทำงานร่วมกันมาก่อนเราแค่ทำต่อจากจุดที่เราค้างไว้และยังคงเดินหน้าพัฒนาและเติบโตไปด้วยกัน Sergeant Virtanen Company Fire Support Officer of the 2nd Marine Battalion เจ้าหน้าที่กองร้อยการยิงสนับสนุนกองพันนาวิกโยธินที่ 2 กล่าวการฝึกซ้อมนี้ดำเนินไปเป็นเวลา 3 สัปดาห์และเริ่มต้นด้วยทหารสหรัฐและสวีเดนสาธิตอุปกรณ์และยุทโธปกรณ์ของตนจากนั้นทหารจะฝึกกันโดยใช้ระบบอาวุธที่แตกต่างกันก่อนที่การฝึกซ้อมขั้นต่อไปจะเริ่มต้นขึ้นทหารนาวิกโยธินสหรัฐมีความมุ่งมั่นอย่างมากพวกเขากระตือรือร้นที่จะดำเนินการในส่วนของตนและทำหน้าที่นั้นออกมาให้ดีมันน่าสนใจมากที่ได้เห็นและเป็นประสบการณ์การเรียนรู้สำหรับเราพวกเขาสนใจและให้ความสำคัญกับความรู้และต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับกิจกรรมทางทหารและวัฒนธรรมของเราพวกเขายังคิดว่าเราไร้เหตุผลนิดหน่อยที่เราบรรทุกอาวุธปล่อยน้ำวิถีอากาศสู่พื้นแบบ RBS-17 แทนที่จะติดตั้งบนเฮลิคอปเตอร์ฟีทาเนนกล่าวเมื่อปีที่แล้วหน่วยต่างๆได้ก้าวไปข้างหน้าอย่างมากในด้านการพัฒนาการโจมตีเป้าหมายทางทะเล USMC ได้นำหน่วยเรดาร์ทะเลเช่นเดียวกับอาวุธปล่อยน้ำวิถีพื้นสู่อากาศแบบประทับบ่ายิง Man Portable Air Defense System เรดาร์สามารถรับข้อมูลเป้าหมายและรายงานสถานการณ์ทางทะเลในระดับกองร้อยได้มันทำให้ฉันเลือกเป้าหมายและจัดลำดับความสำคัญได้ง่ายขึ้นการปกป้องหน่วยโจมตีด้วย Man Portable Air Defense System คือสิ่งที่ฉันรู้สึกว่าโดยส่วนตัวแล้วเราต้องพัฒนาและนำมาสู่กองพันของเราสภาพแวดล้อมของกลุ่มเกาะนั้นมีเอกลักษณ์และท้าทายสำหรับนาวิกโยธินสหรัฐแต่เนื่องจากนี่เป็นแบบฝึกประจำปีพวกเขาจึงคุ้นเคยกับภูมิประเทศมากขึ้นทุกปีขณะที่ทั้งสองประเทศมีศักยภาพในการรวมหน่วยและแก้ไขปัญหาร่วมกันได้ในเวลาอันสั้นในการฝึกฉบับปี 2023 จะมุ่งเน้นไปที่การเสริมสร้างขีดความสามารถในการเชื่อมโยง Archipelago Endeavour ถือเป็นโอกาสที่ดีสำหรับกองพันนาวิกโยธินที่ 2 และ USMC ในการพัฒนาความสามารถของพวกเขาที่นี่และตอนนี้ในขณะเดียวกันก็วางแผนสำหรับอนาคต Lieutenant Colonel Panto Appelgren Exercise Commander and Head of 2nd Battalion ผู้บัญชาการฝึกและผู้บังคับการกองพันที่ 2 กล่าว The Regiment Coastal Rangers Amphibious Forces and Naval Personnel หน่วยจู่โจมชายฝั่งกองทหารสเตอร์น้ำสเตอร์นบกและกำลังพลทางเรือของกรมมีระบบอาวุธที่มีความคล่องตัวสูงและล้ำหน้าที่หลากหลายทำให้ความสามารถควบคุมพื้นที่ชายฝั่งได้อย่างมีประสิทธิภาพกรมยังรับผิดชอบกองกำลังป้องกันประเทศของ Home Guard National Defense Forces ในเขตเทศบาลรอบๆสต็อกโฮล์มและบนเกาะของกอตแลนด์กรมประจำการอยู่ที่เบอร์กานอกเมืองสต็อกโฮล์มและในเมืองโกเทนเบิร์ก The 1st Marine Regiment กรมนาวิกโยธินที่ 1 Stockholm Amphibia Regimente AMF-1 กองทหารสเตอร์น้ำสเตอร์นบกสต็อกโฮล์มเป็นกรมยานสเตอร์น้ำสเตอร์นบก Amphibian Regiment ของกองพลสเตอร์น้ำสเตอร์นบกสวีเดน Swedish Amphibious Corps ซึ่งประจำอยู่ที่ฐานทัพเรือเบอร์กาในเบอร์กาเทศบาลฮานิงเง่ได้รับการส่งเสริมจากกรมทหารปืนใหญ่ชายฝั่ง Vaxholm KA-1 Vaxholm Coastal Artillery Regiment ในปี 2000 เมื่อกองพลสเตอร์น้ำสเตอร์นบกสวีเดนได้ก่อตั้งขึ้นกรมนาวิกโยธินที่ 1 มีการขยายออกทางภูมิศาสตร์ขนาดใหญ่โดยมีหน่วยต่างๆได้รับการฝึกฝนและจัดกลุ่มที่เบอร์กาทางใต้ของสต็อกโฮล์มในโกเทนเบิร์ก
และในกอตแลนด์แม้ว่าสภาพแวดล้อมการต่อสู้ตามธรรมชาติของหน่วยจะเป็นเขตชายฝั่งดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำ River Delta และพื้นที่สเทิร์นน้ำสเทิร์นบกอื่นๆหน่วยนี้มีความสามารถในการปฏิบัติการในภูมิประเทศทุกประเภทเช่นทะเลทรายกรมนาวิกโยธินที่1ได้มีส่วนร่วมในปฏิบัติการเช่นประเทศโคโซโวอ่าวเอเดนประเทศชอดและอัฟกานิสถานวิดีโอบาย Senior Airman Devin Charles เรียบเรียงและแปลโดย Vanali Hunter